รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นน้องรักของผมในหมวดหมู่ของคนที่กินเผ็ดซึ่งน้องคนนี้ก็คือคุณไว้นวัฒน์ใช่เหมือนเขารู้นะว่ามันรอสักวันให้เราหันมาใช่ไหมครับ ไม่ใช่อันนั้นโฟกัส เขาบอกประมาณแบบ20-30 กิโลเมตรถือว่าเร็วนี่ดูเป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำเร็วที่สุดในโลกเห็นไหมเป็นครับสวัสดีครับทุกวันเสาร์9 โมงเช้าเจอกับรายการเฟรกครับเตือนขอเกริ่นหน่อยได้ไหมตอนนี้ทุกคนยังไม่เห็นแขกรับเชิญของเราแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นน้องรักของผมในหมวดหมู่ของคนที่กินเผ็ดก็นับเป็นหมวดหมู่น้องรักได้เหรอวะเพราะคนกินเผ็ดมีน้อยไงคือไม่มีอะไรให้จำนอกจากกินเผ็ดโอ้คนนี้ซึ่งน้องคนนี้ก็คือคุณไว้นวัฒน์สวัสดีจ้าไม่เห็นโผล่มาเลยไว้โผล่มาตรงกลางวันนี้นะครับเราจะพาน้องไว้นวัฒน์ของเรานะครับไปเที่ยวกันปกติไว้เนี่ยเป็นคนชอบเที่ยวแบบไหนไว้ก็ไปได้ทุกที่เลยฮะชอบเที่ยวสวนสัตว์ชอบเที่ยวแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยพูดจริงพูดเล่นเนี่ยคือตอนเด็กๆเราอาจจะชอบแบบเหมือนแสงสีเสียงแต่ตอนโตขึ้นมาแบบอยากเที่ยวธรรมชาติแต่พอโตขึ้นมันจะมีเปลี่ยนเนอะใช่พอเห็นวิวตรงนี้สวยก็อยากจะไปแต่แบบตอนนี้ยังไม่มีโอกาสแล้วเห็นได้ข่าวมาว่าชอบเป็นแบบชอบทำกิจกรรมแนวแอดเวนเจอร์ด้วยนิดหน่อยครับชอบเล่นอะไรแบบพวกแบบเจ็บเสียวๆอะไรเงี้ยบีบีกันอะไรพวกนี้ครับบอลบางทีก็จะไปขับโกคาร์ทแต่ไว้เป็นคนใจกล้าจริงๆเพราะว่าอย่างตอนที่เพิ่งมาเข้าเป็นเรนเจอร์ใหม่ๆมันมีเทปหนึ่งที่ต้องให้ไปปีนผาไว้บอกเลยพี่จะจัดการเลยเดี๋ยวปีนผานั้นอ่ะผมเองปรากฏว่าไปถึงจริงร้องกลัวล่วงเพิ่งรู้วันนั้นแหละว่ากลัวความสูงเพิ่งรู้วันนั้นเหรอใช่เพิ่งรู้วันนั้นรายการรถโรงเรียนนั่นแหละและได้ข่าวมาด้วยว่าที่ไว้เนี่ยสนิทกับพี่ออฟกับพี่เพราะว่าจริงไว้เป็นคนรักสัตว์ถูกไหมก็เลยสนิทกับพี่ออฟถูกไหมใช่ฮะผมชอบรักสัตว์คือชอบสัตว์ตั้งแต่เด็กแล้วเหรอตอนเด็กอากงอาม่าจะพาไปแบบสวนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยครับรู้ตัวจริงๆอีกทีคือไปกับพี่อาร์มมาอาร์มแชร์ที่ญี่ปุ่นแล้วเขาพาผมไปอควาเรียมแล้วผมไปเจอโลมาแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบผมเอามือกวักมันก็มาตามผมเลยพี่แบบเหมือนไม่รู้นะแต่ผมสัมผัสตัวเองได้ว่าผมอ่ะคุยกับพวกมันรู้เรื่องแต่เรื่องอย่างเงี้ยมันจริงมันเป็นแบบมันเป็นเซนส์บางอย่างนะหมายว่าใช่พี่มันบางคนแต่ละคนก็มีใช่เนื่องจากไว้เป็นคนชอบสัตว์งั้นพี่ขอถามคำถามในสายเนิร์ดสัตว์เหมือนกันนะอยากรู้ว่าถ้าให้ไว้ได้เลี้ยงสัตว์ตัวหนึ่งตัวอะไรก็ได้ไว้จะเลี้ยงอะไรเลี้ยงเสือเหรอเสือมีพันธุ์ไหมมีพันธุ์ที่อยากเลี้ยงเป็นพิเศษไหมอยากเลี้ยงสิงโตเลยพี่สิงโตเสือหรือสิงโตมันไม่เหมือนกันหรอไม่เหมือนทำไมดูเหมาะกับสิงโตเหมาะเพราะว่าเหมือนเป็นแบบผู้มีอิทธิพลประมาณนี้อะไรอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเป็นเสืออะไรเงี้ยมันจะเหมือนแบบเป็นแบบคนที่แบบปราดเปรียวหน่อยดูเก็บตัวประมาณนึงแต่ว่าไว้เป็นคนแบบตรงไปตรงมาโผงผางเงี้ยเหมาะกับสิงโตมากกว่าถ้าให้เลี้ยงสัตว์ให้ดูชอบสัตว์ดุร้ายอย่างสิงโตนี้แต่ว่ากลับกลัวจิ้งจกธรรมชาติของคนป่ะพี่จิ้งจกไม่แปลกนะพี่เตกลัวตรงที่ไหนของมันหมายถึงว่าสมมติบางคนกลัวแมงสาบเพราะแมงสาบบินอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าจิ้งจกบินผมคงไม่อยู่ประเทศไทยไม่ใช่เรื่องของจิ้งจกจะบินนั่นหมายถึงว่ากลัวที่ตรงไหนของมันผมกลัวทุกส่วนที่มันเป็นมันนะพี่คือกลัวทุกอย่างที่เป็นมันเลยไม่รู้กลัวอะไรไม่รู้กลัวอะไรแต่ผมกลัวมันนะตรงนี้ดีกว่าอย่างนี้แล้วถ้าสมมติตุ๊กแกโอ้อันนั้นโหยิ่งกับพ่อจิ้งจกอีกพี่นั่นคือน่ากลัวกว่าจิ้งจกอีกนะแต่ตุ๊กแกน่ากลัวจริงพี่แล้วมันวิ่งเร็วมากเลยตุ๊กแกผมไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับมันสักเท่าไหร่พี่แบบเวลาเรามองมันนะมันก็เหมือนมันมองเรานะเวลาผมขยับมันก็จะเดินผมเคยเจอพี่มันอยู่ในห้องนอนผมอะแต่ผมแบบจะลงเตียงผมใช่ป่ะแล้วผมก็โดดลงมาจากเตียงมันกระโดดเหมือนกันพี่แล้วแบบจริงแล้วเดี๋ยวนี้ในความรู้สึกของผมนะคือจิ้งจกเดี๋ยวนี้มันพัฒนาพี่เมื่อก่อนคือมันอยู่บนหลังคามันอยู่บนนี้เดี๋ยวนี้มันเดินพื้นคือเดี๋ยวนี้มันปีกกล้าขาแข็งไงมันไม่ได้แต่ใจผมสู้นะผมไม่กลัวทุกอย่างเลยกลัวอย่างเดียวใครวิ่งหยิบจิ้งจกมาผมวิ่งหนีแล้ววันนี้เราจะพาไว้ไปไหนครับเพื่อนในไว้ก็พูดแล้วว่าชอบไปอควาเรียมพาไว้ไปอควาเรียมสักทีได้ไหมเพราะว่าเอาจริงที่ไทยอ่ะผมไม่เคยไปอควาเรียม
เราจะพาไว้ที่ Sea Life Bangkok นะครับอยู่ที่สยามพารากอนที่ Sea Life Bangkok เนี่ยเขาก็มี activity ให้เราเล่นหลายอย่าง อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ได้ เดี๋ยวรอไปกัน งั้นก่อนที่ไว้จะไป Sea Life Bangkok ได้ข่าวว่าช่วงนี้นอนน้อย พี่ก็เลยพามารายการนี้เพราะรายการนี้มันได้พักผ่อนไงงั้นอยากให้ไว้ได้นอนลงไปเลยใครเอะอะมัดเธออยู่ข้างนอกไว้ไม่ต้องสนใจไม่ได้ยิน ไว้และการนอนของไว้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะ เพราะ All New Nissan Almera เนี่ยภายในเขาใช้วัสดุดูดซับเสียงที่มีคุณภาพทำให้ไม่ได้ยินเสียงรบกวนจากภายนอก รวมทั้งการสั่นสะเทือนด้วย และบอกเลยว่าเราวิ่งเส้นในเมืองแบบนี้เนี่ยนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องอะไรทั้งนั้น เพราะว่าเราจะหลับไปถึงพารากอนได้เลยพี่เต้ห้ามกดนะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ข้างหน้าของ Sea Life Bangkok แล้วนะครับ ครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยจะเจอกับสัตว์น้ำอะไรบ้าง อยากเจออะไรบ้าง งูไม่ใช่นี่งู อันนี้ใช่ไหมงูนี้ ใช่งู โอเคไว้ อยากเจอฉลามโลมาแล้วก็กระเบน โลมาด้วยเหรอโลมาในนี้จะมีเหรอเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันดีกว่าว่าจะมีหรือไม่มี ผมอยากเจอฉลามเพราะมีหลายคือผมอยากรู้ว่าฉลามที่มีอยู่ที่เนี่ยจะเป็นสายพันธุ์อะไรเพราะผมเป็นเมนฉลามนิดนึงไงมันมีหลายสายพันธุ์มากมันมีแบบฉลามขาวฉลามเสือดาวฉลาม เราเห็น ครีบดำครีบขาวแต่ฉลามขาวด้วยยากเพราะว่าค่อนข้าง มันตัวใหญ่ มันใหญ่แล้วมันเขาเรียกว่ามันห่วง โซ่ โซ่สูงสุดมันถ้ามันอยู่นี่มันอาจจะกิน อาจจะเป็นฉลามครีบดำอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองไปดูอาจจะเป็นมาโกอะไรเงี้ย ไปโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าจ้าตุ๊กแกเขี้ยวหนามตุ๊กแกกระตุกอะไรกระตุกอะไรเบนครับเบนครับ All New Nissan Almera แล้วเราก็เข้ามาสู่ Sea Life Bangkok กันแล้ว อันนี้คือปลานี่ปลาสินสมุทรราชินี รู้ได้ยังไงคุยไม่รู้เลย ผมอ่าน อันนี้คือปลา lobster กุ้ง กุ้งโอเค เป็นกุ้งอุ้ยแมงมุมทะเลคุณ ไหนอย่างผมรู้จักนี่ Spider Crab ใช่ป่ะ Spider Crab นี่มันคือ Giant Spider Crab ผมเก่งมาก อ่ะ ดูก็รู้เลยดูทรงมันเห็นว่าขาวเหมือนแมงมุมพาไว้มาถึงตู้นี้ผมว่าตู้นี้โดดเด่น อยากถามไว้ว่าไว้รู้ไหมว่านี่คือปลาอะไร ปลาไหล ให้ไว้ทายว่าดูทรงแล้วดูเป็นปลาไหลอะไร ปลาไหลเหมือนงูอ่ะผมไม่เอาอ่ะถ้าผมเจอผมก็หนีอ่ะในน้ำอ่ะ ถ้าในสายพันธุ์ที่เขาบอกมันเป็นฮันนี่คอมมอเร่ด้วย แต่ว่าถ้าอยากให้ทายนิดนึงปลาไหลมอเร่เนี่ยจริงๆมีชื่อภาษาไทยให้เดานะว่าชื่ออะไร ข้อที่ 1 ปลาหลนข้อที่ 2 ปลาหลดข้อที่ 3 ปลาลนข้อที่ 4 ปลาสด ปลาหลด ปลาหลดกับปลาสอง รู้ได้ไงอ่ะ เคยได้ยิน แต่มึงกับปลาอะไรปลาลา แล้วพี่อ่ะปลาอะไรปลาสาก แต่กบลูกดอกพิษสีฟ้าเนี่ยรุนแรงมากเลยนะยิ่งคือเอาจริงเขาบอกว่าสัตว์ที่มีสีที่น่ากลัวมันคือเหมือนเป็นการขู่ศัตรูว่าเนี่ยอย่ามายุ่งกับฉันมีพิษนะพี่จะถามว่าคาวีให้ทายว่ามาจากปลาตัวไหนในนี้ปลาโนดสเตอร์เจียน เก่งก็ล่ะเก่งมาก ผมมีพายกระซิบมาบอกผม ไม่ได้เหรออย่างนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม วันนี้ไงนี่ไงหูสวยมาก สวยมาก ตุ๊กแกเขี้ยวหนามตุ๊กแกกระตุกอะไรกระตุกอะไร ๆเฮ้ยตัวนี่คือตัวนาคเหรออันนี้เป็นตัวผู้กับตัวผู้พูดจริงปะเนี่ยเฮ้ยถ้าเป็นตัวผู้ตัวเมียจะกัดกันพูดจริงปะเนี่ยนี่ซีนนี้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์แล้วนะนาคซีนเนี้ย น้ำมันด้า น้ำมันดา
นะครับเราสามารถมาจับดาวทะเล เปลือกไข่ปลาฉลามนะครับแล้วก็มีปลิงทะเลด้วยนะครับผมไหนครับจับตรงไหนได้บ้างครับ อันนี้เลยค่ะคุณลูกค้าอันนี้จะเป็นเปลือกไข่ฉลามกบนะคะ เปลือกไข่อะไรนะครับ เปลือกไข่ฉลามค่ะฉลามบางสายพันธุ์เขาออกลูกเป็นไข่เนาะบางสายพันธุ์ออกลูกเป็นตัวนะคะ จับไหม เหมือนเปลือกพืชเลยนะครับ ใช่ค่ะ เราจับได้นะคะเบาๆแบบนี้2 นิ้วของเราในน้ำแบบนี้นะคะนี่คุณลูกค้าจับจะเป็นส่วนแขนของเขาเนาะจะมีตาอยู่บริเวณด้านนี้นะคะ อู้ตามันอยู่ตรงริมอย่างนั้นเหรอครับตาผมขอถามได้ไหมครับ แล้วถ้าปลายตรงแขนมันโดนตัดขาดไปมันรีเจนออกมาใหม่ได้ปะครับ อาจจะต้องมีส่วนอวัยวะสำคัญของเขาตรงกลางขาดไปด้วยเขาถึงจะสามารถงอกใหม่เป็นอีก1 ตัวนะคะ อ๋อ แต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญว่าแขนตรงนี้ออกเขาก็จะงอกแขนได้ ไหนพี่ทำให้ดูหน่อยไหมครับว่าขาดแล้วเป็นไม่ได้ ปลิงตัวข้างล่างที่เป็นขนๆอันตรายปะ ไม่อันตรายอ่ะ งั้นไว้นะพอ เรา เรา พี่แต่ผมแค่ไม่ชอบผมกลัว ไม่ชอบปลิง ไม่ชอบปิง เดี๋ยวก็ไม่ชอบพี่นี่คือโชว์ให้อาหารปลาฉลาม ซึ่งวันนี้ที่เขาจะมาให้ผมว่าน่าจะเป็นให้ปลาฉลามเสือทรายเพราะมันตัวใหญ่สุด ไม่ใช่ครับนี่ตรงนั้นนี่ไงปลากระลังคือปลาเก๋าเป็นตระกูลของปลาเก๋า ไม่ใช่ปลาการัง ไม่ใช่ปลากระลังปลากระรังว่าจะมันน่ายิ้มมันดูหน้ามันดิแต่ฟันของปลาฉลามมันจะพัดขึ้นมาใหม่เรื่อยๆคือถือว่ามันกัดแล้วฟันติดมาเดี๋ยวมันก็งอกใหม่เราฟันของฉลามคือไอ้มันแหลมๆนี้ใช่ปะไอ้ตรงเนื้อของมันนะก็ยังมีซี่เล็กๆอยู่แบบส่วนในแท่งเนี้ยก็จะมีอย่างเงี้ยเล่นเป็นเหมือนเป็นเลื่อย โดนกัดทีไงก็ขาด ปลาหมอมาค่ะตัวมันเล่เลย ปลาหมอนี่ส่วนใหญ่มันจะตายเพราะอะไร ตายเพราะปลา เบนครับเบนครับ All New Nissan Almera โอเคครับเดี๋ยวเราไปนั่งเรือท้องกระจกกันนะครับ ไม่ตกใช่ไหม ไม่ตกนี่แค่เห็นแบบว่าข้างล่างเป็นปลาเฉย โอ้ อย่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะเห็นปลาอะไรกันบ้าง เราเข้าไปเวนเจอร์แล้วจะกลัวได้ยังไงเราไว้ เราต้องใส่ชูชีพไหมครับ ขอบคุณเอาไว้ทำรายการกับเพื่อนพี่มานานๆไม่เคยใส่ให้พี่ที่ช่วยไว้ใส่คืน เพื่อนล็อกนี่ไม่ใช่ล็อกอย่างนี้ เฉาคลิปดำใช่ไหมครับเฮ้ยกูเก่งอ่ะ ลองสังเกตดูค่ะในทางนี้เราจะมีฉลามอยู่3 สายพันธุ์ฉลาม ผมขอเดาได้ไหมครับ ได้ มีฉลามเสือดาวไหมครับ มีค่ะมีฉลามเสือดาวด้วยแต่ว่าตัวไหน เห็นก็รู้เลยครับว่าเสือดาว ด้านล่างเห็นตัวอะไรไหมคะ อันนี้เป็นปลา คนครับคน ปลาคน ปลาคน นี่ไงฉลามดำมีกิฟสีชมพูนั่นคือว่าไม่ใช่หลายคน ชื่อปลาพิกกี้หรือเปล่าลองสังเกตดูค่ะแล้วก็จะมีปลาตัวเล็กมารอเต็มไปหมดเลย ใช่เหมือนเขารู้นะว่า มันรอสักวันให้เราหันมาใช่ไหมครับ ไม่ใช่ อันนั้นโฟกัส ให้เธอหันมา ขวามือค่ะกระเบนหลังดำเห็นไหมเอ่ย กระเบนใช่ไหมฮะ กระเบนหลังดำค่ะลายหินอ่อน จริง ๆ แล้วนิสัยของกระเบนดุไหมครับ กระเบนไม่ดุเหมือนกันค่ะเป็นสัตว์ที่รักสงบค่ะ เฮ้ยมึงมาดูหน้ากระเบนใกล้ๆไม่เคยคิดว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยมัน หน้ามันจิ้มลิ้มแก มาดูหน้ามันเร็วดิมันเอาหน้าเข้ามาอย่างนี้เลย เคยเห็นแล้ว มึงไม่เคยเห็นหรอก เคยเห็นตอนที่ไป ใกล้เกิน ไอ้นี่ไง ปลากระเบนมันเบนหรือยัง มันยังไม่เบนมันกะเฉย ตอนนี้เป็นคุณยายแล้วนะ เอ้ คะ ยคุณยาย สังเกตง่ายๆกระเบนนกค่ะ ถ้าเกิดเขายังเด็กอยู่จะมีจุดขาวๆอยู่บนหลัง แต่ถ้าเกิดเขาแก่แล้วจุดขาวๆจะค่อยๆเลือนหายไปค่ะ แล้วปลากระเบนนกนี่มันมีแฟนไหมครับ นกแม่ไม่มี แต่ยังโสด ยังโสด มีปลากระเบนโรนันมาค่ะเดี๋ยวลองดูนะ หัว3 เหลี่ยมใต้เรือค่ะ หัวแบน อ๋อนี่มาแล้ว อู้
แบบชินกับการที่อยู่กับคนจริงๆเนาะ แล้วค่ะใช่มีปลาหมอมาค่ะตัวเบลเลอร์เลยปลาหมอทะเลค่ะ ปลาหมอนี่ส่วนใหญ่มันจะตายเพราะอะไร ตายเพราะปลาเข้ามา เหมือนรู้เลยว่ามีกล้องมาถ่ายเข้ามาเต็มเลยจะเป็นโรนี้ โอ้ ตัวนี้ โห ดูตัวนี้ค่ะลองดูตัวสีน้ำเงินตัวนี้ โอ้ยอย่าพึ่งพี่มันคือปลาไอ้นี่ปะ ปลาฮาเร็มค่ะ ฮาเร็มหรอ ชื่อในวงการก็คือปลานาโปเลียนหรือปลาคุณทองของเรา มาเคยได้ยินปลาคุณทองโมโน เพราะว่าตอนเด็กๆเขาเกิดมาค่ะจะเป็นตัวเมียทั้งหมดเลยแล้วพอโตขึ้นจะมีจ่าฝูงกลายเป็นตัวผู้แค่คนเดียว อุ้ยอยากเป็นปลาตัวเนี้ยเป็นไงบ้างไว้ ครับ เปิด ผม ประสบการณ์ครั้งแรกในการนั่งเรือท้องกระจกตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นครับแต่อยากลงไปอ่ะ แต่เอาจริงป่ะที่ไทยก็ไม่แพ้ที่อื่นเหมือนกันนะ เอาจริงดีนะ ผมไม่เคยมาเลยนะเอาจริงนก็ ไม่คิด โอเ ว่าจะมีปลาฉลามที่แบบเยอะเหมือนกันนะ ผมไม่เคยรู้จักฉลามทรายมาก่อน แล้วก็ไม่เคยเห็นนี่คือครั้งแรกในชีวิต เอาจริงเหรอ ใช่ฉลามที่ดำอ่ะ อ่าฮะ อันนี้เห็นอยู่แล้ว เห็นปกติ เพราะว่า ฉลามที่ดำมันค่อนข้างดัง อืม คนเห็นบ่อยนะ แต่ไม่เคยเห็นไอ้ฉลามที่ตัวใหญ่ๆไป ฉลามทรายเมื่อกี้ตัวใหญ่ ไม่เคย มันมีฉลามเสือดาว ฉลามเสือดาวฉลามทรายแล้วก็ฉลามครีบด ที่แปลกใจมากก็คือได้เห็นกระเบนอ่ะขึ้นมาตีปีกอย่างเงี้ยแล้วก็เอาหน้าขึ้นมาอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนทุกสิ่งที่ผมเคยเชื่อเลยผมคิดว่ากระเบนต้องว่ายแค่แนวนอนอันนี้มันขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นว่ามันขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เปลี่ยนทุกสิ่งที่ผมเคยเชื่ออย่างหนึ่งคือเข้าใจว่าเหมือนปลาฉลามที่เนี่ยมันต้องแบบดุมันต้องอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงแต่ว่าที่เนี่ยเขาบอกว่ามันปรับตัวแล้วมันก็คืออยู่ที่มันก็อยู่ได้อย่างไม่ทำร้ายใคร เหมือนไวท์โวแหละที่ตอนแรกเข้ามาก็โอ้โหสายแบบ เป็นสายแบบดุนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ก็ เข้า คือ มาปุ๊บ อ่อนปวกเปียก น่ารักไปเลย เออ กลายว่าตอนนี้แค่ปีนผาก็ยังกลัวเลย ดีฮะ วันนี้ได้มาดูฉลาม แต่ว่าอดดูพันธุ์ที่ตัวเองเป็นเมนไงก็ได้แต่ดูพันธุ์แบบซับเมนนะพวก ไม่ตัวเมนของคุณอะมาอยู่ใน อ แอยู่ นี่ ควาเรียมไม่ได้ เพราะว่าดุร้ายเกิน เพราะมันเป็นห่วงโซ่แข็งแกร่งเกินถ้าอยู่มันคงกัดตัวอื่นตายหมด ตอนให้อาหารฉลามนะครับ ก็รู้สึกว่าฉลามอิ่มเขาก็เลยไม่ค่อยกิน อาจจะทานมาเยอะแล้วใน 2 วันก่อนนะครับ วันนี้ก็เลย เราไม่ได้ทานใครที่ไหนนะทานเพื่อนๆกันเอง ใช่ ไม่น่านะปลา เขาบอก2 วันกินทีป่ะ ใช่ ใช่อุ้ยเราไว้กี่วันกินที ครึ่งแบบชั่วโมงนึงก็กินแล้วฮะหิวฮะ ฉลามเป็นสัตว์ที่มีเกียรติมากเหมือนที่เขาพูดกันว่าฆ่าได้ อย่า หลามไม่ได้จำไว้เลยนะไว้ หลาน อย่าไปนะ อันนั้นหลามอันนั้นหลาม ล่าหลานไล่ ได้ไปดูตอนเขาให้อาหารนาคบ้าง คือนาคเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากนะ แต่หน้าผมชอบนะ คือมันเป็นสัตว์ที่มือน่ารัก มือมันจะสามารถคือเคยดูคลิปไหมครับ ที่ ที่ แค่เมื่อกี้ เห็นว่ามันอย่างนี้ได้แล้วแบบไว้เคยเห็นไม่ใช่นาค ไว้เคยดูคลิปที่ คือมันเป็นสัตว์ที่มือเก่งใช่ป่ะเวลานาคมันนอนในน้ำอ่ะมันกลัวมันจะหลุดจากบ้านไม่ใช่เป็นคนที่จะไปบวชเลยว่าเป็นนาคนาคจะเอามือจับกันเพื่อไม่ให้มันแบบเวลาลอยแบบนึกว่าเวลาอยู่ในน้ำบางทีน้ำมันพัดให้มันลอยหายจากมันจะแยกจากกันเงี้ยมันก็เลยเอามือจับกันไว้เพื่อให้มันพัด แล้วมันว่ายน้ำไงว่ายน้ำมือเดียวเหรอ เขาบอกว่า ลอย เดินออกมาเขาบอกว่าขาหลังของนาคอ่ะมันจะมีพังผืดที่แบบแข็งแรงมาก อุ้ยอะไรขาหลังของทั้งมือแข็งแรงเลย ฟังมาแค่นี้ฮะ ไม่พูดถึง10 นาทีบอกรู้แค่ว่าขาหลังแข็งแรง ไม่เดี๋ยวนะ คือมันมีแค่ที่ตัวจริงคือที่ว่ายนะ แต่ข้างบนคือหุ่นใช่ไหม ไอ้หุ่นตัวจริงหมด มันนิ่งมากเลยดูดิดูโซนนั้นดิเห็นปะ มันยังไม่ได้ไง มันยังงงอยู่ทุกวันนี้มันอยู่ที่นี่ได้ไง เมื่อแต่เคยอ่านมาเขาบอกเพนกวินอ่ะมันเดินขึ้นมาสมมติว่ายน้ำเลยหาปลาเสร็จแล้วมันขึ้นมาบกอ่ะมันจำคู่ตัวเองไม่ได้เพราะหน้าตามันเหมือนกันหมด มันจำไม่ได้มันเลยต้องอาศัยเสียงเอาเหมือนถึงว่ามันเลยต้องแบบเหมือนใช้คลื่นเสียงในการแบบรู้ว่าตัวไหนคือคู่มัน ใช่ มันเป็นสัตว์ที่งงอยู่แล้ว ใช่มันเป็นสัตว์ที่งงใช่เฮ้ยมันเป็นสัตว์ที่ ที่ดูเป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำเร็วที่สุดในโลกเห็นไหม มันเป็น ว่ายน้ำเร็ว คือให้เกียรติกูด้วยว่าข้อมูลกูบอกว่าเป็นนกที่ว่ายน้ำเร็วที่สุดเขาบอกประมาณแบบ20-30 กิโลเมตรต่อ ถือว่าเร็วในระดับที่อยู่ในน้ำนะ ชวนพุ่งนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ชีวิตมันอะบนในน้ำนะไม่ใช่บนบก อืม เป็นยังไงบ้างไว้จากการที่ได้มาทำไม เหมือนไม่ได้อยู่พารากอนอ่ะเอางี้ดีกว่า ผมไม่เคยคิดเลยว่า พารากอนจะมีสิ่งนี้อยู่ข้างใต้ คือรู้ว่ามีแต่ผมไม่เคยได้ลงมาเลย แล้วก็ไม่เคยคิดว่ามันจะใหญ่แล้วแบบมีอะไรให้น่าสนใจขนาดเนี้ย ผมมาพารากอนคือบ่อยพอสมควรนะสมัยก่อน แล้วก็ไม่เคยลงมาข้างล่างเหมือนกัน แล้วพอได้มาเจอก็คือมันใหญ่มาก ไม่ใช่ใหญ่มากใหญ่กว่าที่เราคิด ใช่ เปลี่ยนทุกสิ่งที่คุณเคยเชื่อไหม มันเปลี่ยนทุกสิ่งที่เคยเชื่อจริงๆถือว่าได้กลับมาเติมเต็มความฝันวัยเด็ก เป็นเด็กอีกครั้ง ใช่อ่ะเอางี้ไว้ชอบ
โซนไหนพาร์ทไหนสุดในอควาเรียมที่ ผ นี่ มชอบ ที่ โซนที่ให้นั่งบนเรือครับ ใช่แต่แบบมันรู้สึกมันดีนะ เหมือนแบบดูปลาแล้วก็ใครอยากจะมาแบบดำน้ำเขาก็มี คือถ้าวันนี้เราดำน้ำได้เราก็จะดำน้ำแล้ว ใช่ แต่ว่าเสียดายที่วันนี้เราดำน้ำไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ ใช่ครับชอบโซนไหน ชอบทุกโซนเลยที่มีพวกเราทุกคนอ่ะ เฮ้ย จริงๆแล้วชอบทุกโซนนะ เอาจริงๆผมชอบพวกปลาตัวใหญ่ๆ พวกแบบปลาช่อนอเมซอนอะไร เห็นละปกติเขาไม่ค่อยสังเกตปลาอะไรเยอะนะนี่เขาแบบไปพิจารณาดู และที่เนี่ยอยู่กลางเมืองเที่ยวแบบสะดวกสบายมากๆขับรถมาก็ได้นะครับ แต่พวกเราเนี่ยขับรถ All New Nissan Almera มานะจ๊ะไอ้ยา ดีครับ นี่แบบสบายผมหลับมานี่ผมแบบมีความสุขมาก มีความสุขมาก ก็ใครๆที่อยากมานะครับ ก็สามารถมาได้นะครับซีไลฟ์แบงคอกอยู่ที่ชั้น B สยามพารากอนนะจ๊ะ ใช่นิยามเลยครับ เป็นฉลามกลางกรุง ใช่ เรากลับบ้านกันดีกว่าครับผมขากลับเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ สะดวกสบายเท่าขามาแน่นอน ใช่ หลับได้เลยเนอะ ใช่ ทั้ง ปะ สามคนไหม หลับดีๆนะพี่ สิวะ และก่อนออกจากที่นี่เราก็มีของเล็กๆน้อยๆที่เป็นของที่ระลึกที่เราถ่ายไว้ตอนเข้ามา นั่นก็คือรูปของพวกเรานั่นเองนะครับ คุณว่า 1 ใน 3 คนนี้ใครอินกับบทบาทของเขามากที่สุด แต่ว่ายังคงความน่ารักอยู่ค่ะกลัวแล้วยังกลัวน่ารัก ยังน่ารัก แล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ Sea Life Bangkok มากนะครับ ที่ให้เตไวแล้วก็คุณออฟนะครับผมมาเที่ยวชมแล้วก็ศึกษาสัตว์โลกแล้วก็บรรยากาศดีๆแบบนี้ครับ ตัดลบใต้น้ำด้วย เข้าเมืองรถติดนะ ไฟแดงก็เยอะน้ำมันก็เปลือง โอ้โหเปลือง เอาอะไรมาเปลือง ผมขับ All New Nissan Almera คันนี้เนี่ยเขามีระบบที่ช่วยตัดการทำงานของเครื่องยนต์อัตโนมัติ อย่างช่วงที่รถติดไฟแดงแบบนี้นะ ผมบอกเลยว่าระบบก็จะทำงานช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยเป็นไง ชอบใส่รักโลก รักโลกไหม Greenery เหมือนที่ผมรักคุณไง ก็รักโลก ตื่นมาทำไมเขาโทษรักกันอยู่ แล้ววันนี้นะครับต้องขอบคุณ All New Nissan Almera มากที่พาผมและเฟรนนะครับทั้งสองคนนะครับมาเที่ยวกันในวันนี้ ครับ และก็ต้องขอบคุณ บ้าเถอะ เฟรนไว้ brother ที่อุตส่าห์ Brother ที่ชวนอุตส่าห์ตอบรับโดยที่ไม่มีข้อกังขาเลยขอบคุณไว้มากนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับน้องไว้ ครับผมขอบคุณมากครับพี่ออฟพี่เต้ พูด โอ จ กาสหน้า รัก ผมขอมาอีกนะครับ ได้ดิ เปลี่ยนทุกสิ่งที่ผมเคยเชื่อเลยเพราะแต่ก่อนผมยอมรับผมกลัวไว้ดูมีความ นี่เด็กคนนี้มันกาก นักเลงอย่างนี้เราก็กลัว มันกากันนะ แต่พอได้รู้จักจริงๆก็คือไว้เป็นคนน่ารักมาก ใช่ครับ จุ๊บหน่อย งั้นให้ไว้ฝากผลงานหน่อย ครับผมตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมีนิทานพันดาวครับ อืม ซีรีส์แล้วก็มีรายการรถโรงเรียนสคูลเลนเจอร์ครับฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคสัปดาห์หน้านะครับ เราจะพาเฟรนด์คนไหนมาขับนะครับผมต้องติดตามนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย แขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็น 2 คนที่เป็นเพื่อนซีกันมานานนะครับ กว่า 10 ปีนะครับ พี่เลโอแล้วก็พี่นิกกี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม จำภาพแรกที่เห็นกันได้ปะเอางี้ดี ผม ก ว่า ว่า ผมจำได้ พูดพร้อมกันได้ปะ พูดพร้อมกัน พูดพร้อมกัน ไม่ได้เตรียมนะ ไม่เตรียม โอเค ตรงไหน 4 3 2 เราก็จะพาพี่นิกกี้กับพี่เลโอไปดูแลนด์มาร์คของเกาะเกร็ดนั่นก็คือเจดีเอียง แล้วพูดตามเดี๋ยวก่อนครับทุกคน ก่อนจะไปเนี่ยอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ไม่น่ามี น่าจะมีตรงนี้